นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่าACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับผู้แข่งขันการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องตรวนธรณีครับหรือ Chains of Hearts นะครับผมก็ EP ที่3แล้วนะครับผมเรื่องราวเนี่ย EP ที่แล้วเนี่ยคือคุณพระเอกของเรานะครับกลับมาจากต่างประเทศแล้วนะครับผมแล้วก็มาถึงเนี่ยมาเยี่ยมงานศพนะครับดินที่เขาคิดว่าตายไปแล้วนะครับผมแต่จริงๆเนี่ยคิดว่าดินเนี่ยไม่ตายนะแต่ดินเนี่ยแปลงโฉมหน้ามากกว่านะครับผมแต่พอมาถึงเนี่ยขณะที่กำลังแบบว่าร่วมงานศพอยู่ดีๆนั้นก็มีคนนะครับใส่หมวกกันน็อกนะครับผมมาล็อกคอเขานู่นนี่นั่นมาสู้กับเขาในวัดนะครับผมแล้วดูสิว่าตอนที่เปิดหมวกกันน็อกขึ้นมาแล้วจะเป็นใครเดี๋ยวรอไปดูกันนะครับว่าเรื่องราวมันจะตื่นเต้นและเป็นยังไงต่อไปนะครับผมกับ EP ที่3กับตรวนธรณีหรือ Chains of Hearts ครับก่อนอื่นเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทาง Maximum Solution นะครับผมแล้วก็ iQIYI ที่อนุญาตให้ reaction ได้นะครับผมกับเรื่องตรวนธรณีครับไปดูกันเลยครับผมกับ EP ที่3ครับผมไปเลยเคนไปไหนพี่ถ่ายฉากวิ่งตามสวยมากนะชอบไอเคนไปไหนใครเห็นบ้างให้เคนไปนอนบ้านเราดีกว่าไหมนอนไหนแล้วพ่อไม่มีที่เลยก็ห้องเจ้าดินไงไม่ได้หรอกค่ะห้องพี่ดีต้องเก็บกวาดชุดใหญ่เลยถ้างั้นรอให้เจ้าตัวกลับมาก่อนดีกว่าไหมครับเอ้าสารวัตรหมุนเจอเคนไหมไอคุณทีที่ขี่บิ๊กไบค์เหรอแน่ใจเหรอวะไอเคนทำไมวะมันลงทุนตามขับมาถึงที่นี่คืออะไรเพื่ออะไรแล้วพี่ได้คุยกับมันปะมันขู่กูมันบอกให้กูกลับไปโอ้ยหัวจะปวดว่ะ
แล้วแม่งเป็นพวกไหนก็ไม่รู้อ่ะหวังดีหรือหวังร้ายก็ไม่รู้กูว่าพวกเราเงียบไว้ก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งบอกใครโดยเฉพาะลุงกับป้าแล้วก็พวกที่วัดด้วยทีห้องตัวเองเนี่ยนะไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยนะเจออะไรไหมพี่มึงกูไม่ได้อยากเจอไปนอนคฤหาสน์ผัวน้องไหมไปพี่เคนคฤหัสถ์ผัวน้องคือใครก่อน ไม่ กูอยากนอนนี่ เมื่อคืนกูก็นอนที่นี่ไม่เห็นมีอะไรเลยกูว่ามึง2 คนกลับไปเถอะคือกูไม่เข้าใจอ่ะทำไมมึงต้องอยากนอนที่นี่นักวะกูไปส่งกูง่วงแล้วไอ้เคนเฮ้ยพี่กูโอเคกูง่วงเฉยๆเฮ้ยกูเป็นห่วงมึงนะเว้ยไปอยู่ด้วยกันดีกว่ากูอยู่ได้เว้ยกูอยู่ได้มันอันตรายกับตัวมึงเองนะเว้ยมึงไว้ใจกูเถอะส่งแค่นี้นะเคนไปอยู่ด้วยกันเถอะกูอยู่ได้เว้ยจับดีๆพี่ผัวน้องคือพายุนี่เองจะร้องไห้แต่ที่งานแล้วจะคงทำไม่ได้ฮัลโหลเฮียบุญว่าไงโอเคไหมอะเรียบร้อยดียังไม่มีอะไรกูฝากดูไอ้เคนด้วยนะมึงมึงไม่ต้องห่วงกูให้ลูกน้องกูมาช่วยดูแล้วไว้ใจได้เดี๋ยวทางนี้กูจัดการเองผมกลัวพี่กูดิ่งอะยังไงอะฝากเฮียไปเคาะประตูดูพี่กูด้วยนะพวกมึงไปพักผ่อนกันเถอะโอเคครับเฮียยังไงฝากด้วยนะขอบคุณมากครับเพื่อนแต่ละคนดูยิ่งใหญ่อยู่นะคนหนึ่งก็เป็นสารวัตรคนหนึ่งก็เป็นคฤหาสน์ดีนะมีเฮียบุญน่ะ
ผ้ากับหนุ่มเลี้ยงวัวไว้กลางหลังตัดเขาอย่างนี้ก็ตัดอย่างนี้เลยเหรอเขียวไปแดงเนี่ยนะก็คือมานอนโรงแรมนี้เขาเป็นโรงแรมที่เคยมานอนด้วยกัน ไม่ยอมเลี้ยงวัวนี่คุณแอบดูผมจนได้ท้อพ่ายเหรอโอริฮิเมะดูเลิฟซีนนะครับผมอย่าลืมมาดูในอันคัทของไอชี่นะฮะฮัลโหลครับ ฮัลโหลตื่นหรือยังพี่มึงเมื่อคืนเป็นไงบ้างพี่มึงนอนคนเดียวอ่ะ ทำไมอ่ะ มีใครมาหาเปล่า หินเอาอีกแล้วนะ ไม่ใช่ ไม่ได้หมายถึงไอ้คุณทีโรคจิตนั่นหรอกหมายถึงไอ้ดินอ่ะมันไม่เอามาหาคนที่บ้านเลยอ่ะกูคิดว่ามันน่าจะไปหาพี่กูอ่ะใช่ปะบอกเลขน้องเลยดิ นี่พวกมึงจะพากูไปวัดหรือพาไปที่ไหนกันแน่ ไปสพอ่ะ ใช่ แม่บอกให้ไปพบพี่ตำรวจอ่ะตำรวจร้ายแล้วก็ตำรวจดี เคนมึงอย่าทำอะไรบุมบามมากนะขอแค่ให้ไปชี้ตัว แล้วพี่เคนจำหน้าพวกมันได้ปะ มึงคิดว่ากูจะลืมหน้าพวกมันเหรอ เฮ้ยพี่มึงระวัง เฮ้ยเฮีย อะไรวะลงมาจากรถแล้วพันผ้าอย่างนี้นี่มันโจรแล้วเนี่ยลงมาดิวะตายปะวะ ได้ยินเสียงรถเฮ้ย
ช่วยไหมครับ อันนี้คือไอ้นกใช่ไหม เคน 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 มึงเคนเป็นอะไรไหม เคน คุณลูก ผมไม่เป็นไรมากครับ คุณลูกช่วยดูเพื่อนผมหน่อยได้ไหมครับ คุณ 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 เป็นอะไรหรือเปล่า คุณ คุณ ก็มันแห่ข้ามเลนมาหา ก็เลยชน ไหนลูกขนาดไหนหรือเปล่าเนี่ย ต้องไปหาหมอชัยแล้วซ้ำหน้าให้หรือเปล่า ต้องเลยพี่มึง แล้วยังใช้ได้ครบ32เลยง พวกมึงเบากันหน่อยได้ไหม เกรงใจคุณลูกหน่อย จะจับก็ไปจับกันที่บ้าน นะครับ แต่ขอบคุณคุณลูกมากเลยนะครับ เพราะผมนี่โชคดีมากเลยที่คุณลูกผ่านมาพอดีอะ เมื่อกี้รถที่ชนพวกคุณเนี่ยใช่รถกระบะสีดำหรือเปล่า ใช่ครับ รถกระบะสีดำ แล้วคุณลูกรู้ได้ไงครับ เมื่อกี้ตอนที่ผมเจอพวกคุณเนี่ย ผมเจอรถกระบะสีดำจอดอยู่ แล้วคุณเห็นทะเบียนไหมครับ ผมจะให้ไปแจ้งความอ่ะเพราะ ก็เดี๋ยวไปดูกล้องรถเอาก็ได้ วะพี่มึง คุณลูกพูดไทยชัดมากเลยนะครับ สำเนียงเหมือนคนแถวนี้ด้วย ส่วนนี้เหมือนคนแถวนี้ว่ะ อ๋อ ผมทำธุรกิจที่นี่หลายปีแล้วอะ อ๋อ โอ้ย ถึงแล้วครับ แล้วต้องหันหน้าไปเจอกันเนี่ยถึงแล้วครับ อ
วกมึงดีขึ้นกันแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคแล้วพี่แต่ง่วงนอนอะ เคนหินพายุ เป็นยังไงบ้างลูก ไม่เป็นไรหรอกครับ เจ็บช้ำๆกันนิดหน่อยครับ แล้วนี่ใครมาส่ง เพื่อนไม่เขียนนะแม่เขาผ่านมาพอดีก็เลยมาส่ง เพื่อน แม่รู้จักไหม แล้วทำไมไม่ชวนเขาเข้ามาในบ้านด้วยล่ะลูก แม่ไม่รู้จักหรอกครับ พอดีเขามีธุระก็เลยกลับไปก่อน ผมเคยเจอครั้งหนึ่งครับ ตอนไปหาเคนที่ต่างประเทศ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขามาทำอะไรที่นี่ ใช่ แล้วก็หล่อมากด้วยแม่ แต่ว่าหน้านิ่งๆดูดุๆไปหน่อยอย่างงี้ไม่รู้ ไม่ต้องเลย อุ้ยอะไร อั อ่ะ นนี้เลยฮะ อะไรอะไร รอหน้าตาดี มันก็จริง เนี่ยแม่ดูลูกแม่ดิ มองเขาทั้งทางเลยอ่ะ จริงเหรอแม่ก็หล่อจริงๆอะแม่แล้วรู้ได้ไงว่ามอง ก็กูเห็นไง เห็นได้ไง ก็หลับอยู่อะ นี่ ก็กู เดี๋ยว กูก็ละเมอเหมือนกันกูก็มองทางไปเรื่อยไปเปื่อยทำไมอะ แต่กูเห็นมึงมองเขาไง กูมองทางมองไม่เห็นทำไมฮะ นี่เธอ คุณเคนใช่ไหมคะ พี่เคนทางนี้ครับ ไปไหนกันดินครับแม่ ขึ้นมาก่อน อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งพูดขึ้นมาก่อนเร็ว ขึ้นมาเลยเนี่ย ดิน นั่นดินใช่ไหมลูก ครับ ใจเย็นเงียบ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 ทำไมอะดิน มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย เปล่าเปล่าไม่มีอะไร เอ้าแล้วทำไมต้องหลบซ่อนๆแม่ด้วยอ่ะ ก็มันสนุกดีอ่ะ สนุก สนุกอะไรอะดิน ก็ผมไม่เคยทำ พี่เคนมาห้องทั้งทีอ่ะ ผมก็อยากทำอะไรที่มันตื่นเต้นบ้างดิทำอะไรดิน ยินดีต้อนรับสู่โลกของดินครับ โลกของดินคือสีม่วงเลยจ้ะไฟในห้องมาคุณ บ้านแต่ละคนก็ดูไม่ธรรมดานะนี่ก็แบบมีความเป็นคุ้งเลยอะผ้าสวยๆใช่ไหมเป็นลายในห้อง ภาพนั้นสวยจัง ช
อบมากเลยอ่ะแต่มันก็ดูเศร้าไงก็ไม่รู้อ่ะกว่าที่เขาสองคนจะได้อยู่ด้วยกันลำบากมากเลยเนาะแล้วเราจะต้องลำบากแบบนั้นไหมอ่ะแล้วถ้าเป็นงั้นนะเฮ้ยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยอ๋อรู้ละว่าต้องทำยังไงดีมาเซ็นชื่อสิครับพี่เคนมาเร็วเร็วมาดูนี่ครับเซ็นชื่อครับถ่ายงอนยังครับยิ้มแล้วยิ้มยิ้มพี่เคน ทราย ของในห้องเรียนหายไปไหนหมดเหรอ ว่ะใช่สงสัยอยู่เหมือนกันว่าถามอยู่หายไปไหนอ่ะพวกเสื้อผ้าของใช้เอกสารอะ อ๋อ พวกเสื้อผ้ามันเก่าแล้วอะแล้วฝุ่นก็เยอะด้วยก็เลยเอาไปบริจาคหมดแล้วอะค่ะ ส่วนพวกเอกสารอยู่กับทรายเองค่ะ เพราะว่าทรายต้องเอาไปทำเรื่องแจ้งเสียชีวิตแล้วก็เคลมประกันอะไรพวกเนี้ยพี่เคนนอนห้องพี่ดินก็ได้นะคะ ไม่เห็นต้องไปนอนโรงแรมเลย ไม่เป็นไรหรอก พี่นอนที่นั่นนั่นแหละ เอ้า privacy สุด แต่มันอันตรายด้วยพี่ ๆ ไม่ต้องห่วงพี่หรอก แต่ถ้าพวกมันจะมา พี่ก็อยากเจอมันเหมือนกัน โอ้โหพี่มันโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ เราเรื่องเมื่อเช้ามันคืออุบัติเหตุจริงใช่ไหมพี่ แต่ว่าเรา
ไม่สามารถชี้ตัวคนร้ายได้ จริงเหรอคะ แล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงคะ แล้วเขาเป็นอะไรหรือเปล่าครับป้า ผมแนะนำเลยครับ ให้เขามาลงบันทึกประจำวัน หรือไม่ก็มาแจ้งความทิ้งไว้ดีกว่าครับ ค่ะ เพื่อนเสน่หาเป็นไงบ้างเมียกู เมียกู เจ็บมากไหม ก็อย่างที่เห็นนะ แล้วมีอะไรให้กูช่วยปะ ไม่มีอ่ะ แต่กูมีอะไรให้ช่วยหน่อยกูแช่ไอติมไว้ในตู้เย็น ช่วยป้อนหน่อยดิ ได้ เดี๋ยวกูป้อนให้ เป็นคนรับเนาะแช่กินไว้ในตู้เย็น พี่ชายคะ จะรับอะไรดีคะ แล้วพี่รับอะไรได้บ้างจ๊ะคุณสวย แล้วพี่จะรับอะไรล่ะคะ มาเพื่อนเย้น้องครับนี่เมียผมเองพี่สวยใช่ไหมล่ะสุดยอดใช่ไหม ว่าไงวะ มาต่อเพื่อน พวกมึงรออยู่นั่นแหละ เดี๋ยวกูไปหา ที่รัก มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยพี่ใช่พี่นกป่ะนะเฮ้ย พอดีเห็นสารวัตรดอนแจ้งว่าเจอศพเมื่อเช้า แต่คิดว่าน่าจะตายมาแล้วเกือบ8 ชั่วโมงค่ะ อุบัติเหตุเหรอ สารวัตรแจ้งว่าถูกรถใหญ่ชน กรรมคงตามพวกมันทันแล้วล่ะค่ะ
แล้วอย่างนี้คดีจะยังไงต่อครับ 2 คนนั้นตายคดีก็จบเหรอคะ ไม่หรอกครับเจ๊แมว อย่าลืมสิครับว่าไอ้2 คนที่ตายเป็นลูกน้องของไอ้นก ใช่ ยังเหลือไอ้นกที่เป็นตัวการสำคัญ อ้าว แล้วถ้าไอ้นกตายล่ะครับ นั่นสิคะกำนัน คดีก็จบ เก็บ ขอโทษนะครับ ขอนั่งด้วยได้ไหมครับ เนี่ยเจอกันตามทุกที่ขนาดนี้ต้องรู้แล้วว่าตามสะกดรอยจะไปเจอทุกที่ได้ไงวะ เชิญครับ ขอบคุณนะครับ คุณมาทำอะไรที่นี่ครับ ผมพักที่นี่ครับ เวลาผมมาจังหวัดนี้เนี่ยผมจะพักที่นี่ประจำคุณโอเคหรือเปล่าครับ ครับ คุณว่าอะไรนะครับ อ๋อ ผมแค่จะบอกว่าผมมาทำธุรกิจที่นี่ครับ แล้วคุณเคนมาทำอะไรที่นี่เหรอครับ อย่าบอกนะครับว่า คุณเคนก็มีธุรกิจที่นี่เหมือนกัน คุยอะไรกันเลยจะรู้เรื่องอะไรไปวะเนี่ยได้แค่จ้องตาเอาวันตื่นเช้าเหรอ เนี่ยพี่มึงน่าซื้อโทรศัพท์พี่กูสักเครื่องนึงนะ ถ้ามันจะใช้ มึงก็เห็นแล้วว่าล่ะ ก็จริงแล้วทำไมพี่เคนไม่ยอมใช้โทรศัพท์สักทีวะ เอ้ามาทำอะไรกันวะ แล้วไอ้เคนอ่ะ มันไม่ได้ออกไปกับพวกมึงเหรอ ฮะ เห็นลูกน้องกูบอกว่าไอ้เคนมันออกไปกับผู้ชายที่ขับรถหรูตั้งแต่เช้าแล้วอะ เอ้าจะไปไหนอะยายรู้ไหมเนี่ย โอ้โห แล้วผมจะหาพี่ผมยังไงเนี่ย โอ้ยจะติดต่อไงโทรศัพท์เขาไม่มี นี่ไกลไหมครับ เห็นคุณลู่บอกว่าจะไปธุระทางเดียวกัน นี่คุณลู่จะไปไหนล่ะครับ ก็จะมาคุณเคนนี่แหละครับ เอ้า ยังไงก็ขอบคุณคุณลู่นะครับ ที่เป็นธุระพาผมมา ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมตั้งหากที่ต้องขอบคุณคุณเคนปกติเนี่ย ผมเป็นคนชอบขับรถชมป่าชมเขาแบบนี้อยู่แล้วครับ อ๋อ คุณลู่จำลูกน้องผมได้ไหมครับ ที่เป็นลูกมืออยู่ที่ร้านจูเฉวยพอดีผมจะมาหาเขาอะครับ จำไม่ได้หรอกครับ ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยสนใจใครอยู่แล้ว จะสนใจก็แค่คุณเคนนี่แหละครับ หยอดเข้าไปหยอดเข้าไป นี่มันลึกมากเลยนะครับเนี่ย เ
ทษนะครับ ค่ะ แถวนี้ใช่บ้านการไหมครับ บ้านการไหนคะ การที่เขาไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ ไม่มีนะคะแถวเนี้ยค่ะ แต่เขาบอกว่าอยู่บ้านเลขที่15 หมู่ 4อะครับ บ้านเลขที่15 หมู่ ต้องตรงไปไหม ใช่น่าจะอยู่ข้างในอะค่ะ ลองเข้าไปดูนะคะ ลองเข้าไปถามคนที่อยู่ข้างในดูอะค่ะ น่าจะพอมีคนรู้จักอยู่ สวัสดีครับ มีคนอยู่บ้านไหมครับ การอยู่ไหม สวัสดีครับ มาหาการนะครับ การอยู่ไหมครับ ใครนะ ยังไงแล้วเนี่ย การนะครับ งานไม่มี อันนี้บ้านเลขที่15 หมู่ 4หรือเปล่าครับ 15 หมู่ 4แต่ไม่มีคนชื่อการ จะไม่มีได้ไงครับ ก็การเขาบอกว่าอยู่บ้านเลขที่15 หมู่ 4เนี่ยครับ การเป็นคนให้ผมมา ใช่ถูกแต่ไม่มีคนชื่อการ ไม่มีครับ ไม่มี ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะ มาลึกขนาดนี้เหรอบ้านคนหรือ แสดงว่าลูกน้องขุนเคนเนี่ย เขาไม่ได้มีแค่ชื่อการชื่อเดียว คนแถวนี้เขาก็เลยไม่รู้จัก ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ ว่าเขามีชื่ออื่นว่าฝิ่นด้วย ลึกแล้วนะครับเนี่ย แต่ไม่มีบ้านคนเลยอ่ะ นั่นสิครับนั่นใช่บ้านคนหรือเปล่าครับแต่ทำไมมีไม้กั้นแบบเนี้ย เดี๋ยวผมลองไปดูให้ก่อนดีกว่า คุณลูกครับ ครับ เ
ให้ผมมาเป็นเพื่อนไหมครับไม่เป็นไรหรอกครับการเขาเป็นลูกน้องเก่าผมไม่มีอะไรหรอกครับ นิดนึงก็ยังดีรักครั้งใหม่กับคนเดิมอยากรู้เลยใส่ถุงมือตลอดเวลาเพราะอะไรการอยู่ไหมการ การมันไม่น่าจะอยู่ขนาดนี้ไหมล่ะมันดูลึกผิดปกติอ่ะฟินนี่พี่เคนเองนะพี่มาเยี่ยมกับดักปะวันเนี้ยพี่ขออนุญาตขึ้นไปนะการฟินมีอย่างไรเจ้าที่ตอนเนี้ยมันว่าพี่เขาไปแล้วนะการฉันจะคงไม่เข้าไหมวะเรียกขนาดนี้แล้วการหนังผีปะเนี่ยอะไรวะมันมากี่คนพี่ใครวะพี่แกนพี่แกนดินคุณลูกเป็นไรหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมตักให้คุณลูกไหมครับครับ
ระวังร้อน มีไข่ปลอมด้วยนะชอบให้เดาอีกแล้วไม่รู้เดาถูกป่ะนะคิดว่าไอ้คนที่ชื่อการหรือไอ้คนที่ชื่อฟินเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ไปรัดคอตัวเคนที่อยู่ที่ตอนที่อยู่ต่างประเทศหรือเปล่าและที่บอกเป็นลูกน้องเก่าเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นนักฆ่าถูกส่งตามไปหาเคนที่แบบไปคุมตัวเคนหรือไปคอยจับจ้องเคนที่ตอนที่อยู่ห้องตอนที่อยู่ต่างประเทศหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมีความเป็นไปได้สูงนะแล้วพอที่บอกอ้างกลับมาบ้านนี่เพราะว่าเหมือนกับแบบว่าทำภารกิจไม่สำเร็จอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เลยต้องกลับมาที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยพอเจอเคนอีกรอบนึงก็เลยต้องจะฆ่าทิ้งหรือเปล่าอันนี้งงไม่แน่ใจว่ะอยู่ดีเพราะว่าเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นการนั่นแหละเพราะหน้าตาดูแบบเป็นตัวละครที่มีแมทเทอร์นิดนึงไม่ใช่แบบนักฆ่าทั่วไปแต่ความรู้สึกคือการที่เข้ามาใส่แบบพุ่งเข้ามาใส่แบบนี้แล้วมารัดคอนี้มันเหมือนกับว่าเทคนิคเดียวกับนักฆ่าที่อยู่ตอนที่อยู่ต่างประเทศเลยอาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้ไอคนที่การที่คิดว่าเคนเขาไว้ใจได้เนี่ยอาจจะเป็นการที่ไว้ใจไม่ได้จริงก็ได้อาจจะเป็นแค่นักฆ่าถูกส่งมาแล้วก็แฝงตัวให้อยู่กับเคนก็ได้อันนี้คิดไปไกลมากเลยนะหรือแบบนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจอย่างเงี้ยเดี๋ยวมิสเตอร์ลูคงเข้ามาช่วยทันอะไรเงี้ยแต่เรื่องคงจะย้อนกลับไปในช่วงของดินกับเคนตอนอดีตอีกเข้าใจว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะแบบว่าเล่าไปเล่ามานะครับผมคือเล่าในช่วงอดีตว่าจริงๆแล้วเกิดเรื่องอะไรขึ้นซึ่งเรายังไม่รู้เลยว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นบ้างจนทำให้ตัวดินกับตัวของเคนเนี่ยต้องแบบหนีซุกหัวซุนไปถึงหน้าผาแล้วก็โดดลงมาตายถูกปะโดนตกลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ตายไม่ผิดตกลงมาแล้วก็บาดเจ็บสาหัสอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเราไม่แน่ใจว่าเรื่องมันเกิดอะไรทำไมตัวดินถึงเข้าไปเกี่ยวพันยุ่งเกี่ยวกับไอ้พวกแก๊งพวกนี้อะไรเงี้ยหรือไอ้นกอย่างเงี้ยนกนี่ก็อาจจะเป็นแก๊งเดียวกับกำนันก็ได้แต่เหมือนกับตอนนี้กำนันจะหาแพ้ไงก็เลยไปบ้วยให้ไอ้นกก็เลยอาจจะเหมือนกับแบบว่าพยายามจะเอาตัวรอดโดยการที่ไม่อยากให้ใครมาสาวถึงตัวแล้วตัวเองพยายามจะหลบหนีอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เองทำก็คือว่าฆ่าไอ้คนที่จะมาสาวถึงตัวได้ชื่ออะไรไอ้เคลกับไอ้ดิวใช่ปะก็ฆ่า2 คนนั้นทิ้งไม่ให้แบบว่ามาถึงตัวนกได้อะไรเงี้ยแต่นกก็จะมีความเป็นนักฆ่าบ้าๆนิดนึงมีความเป็นโรคจิตหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ตอนที่นกมันขับรถกระบะมาแล้วจะมาชนรถของตัวพายุหินแล้วก็เคนน่ะอันนั้นไม่แน่ใจว่าตั้งใจหรือเปล่านะเหมือนใครถูกส่งมาฆ่าหรือเปล่าไม่แน่ใจคือเรื่องก็ไม่ยอมบอกไว้เรื่องก็เหมือนประมาณแบบว่ามีการชนกันแล้วก็เนียนหายไปอะไรเงี้ยซึ่งตอนดูเหมือนกับแบบดูเหมือนเป็นแผนหรือเป็น trap หรือเป็นกับดักที่วางเอาไว้แล้วไม่น่าจะเป็นเรื่องแบบว่าความแบบว่าบังเอิญที่แบบอยู่ดีไอ้นกมันจะขับรถมาเฉียดชนอะไรเงี้ยน่าจะความตั้งใจอะไรบางอย่างแหละแต่ไม่รู้ว่าใครสั่งมาหรือใครส่งมาหรือไอ้นกทำเองอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับผมรู้สึกว่ามันแค่เหมือนดูจงใจไปนิดนึงประมาณนี้ส่วนพี่เคนของเราเนี่ยก็ตอนที่ไปสู้กับคนที่ใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเปิดหน้ากากมาเห็นดวงตาแล้วแต่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะเขาก็หนีไปได้ก่อนก็เชื่อว่าน่าจะเป็นมิสเตอร์ทีคนที่เขาไปช่วยเขาตอนที่อยู่ที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยซึ่งเราไม่แน่ใจมิสเตอร์ทีคนนี้คือใครหรือเป็นคนเดียวกับมิสเตอร์ลูหรือเปล่าตอนนี้เริ่มงงแล้วแต่คิดว่าเป็นคนอาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้นะครับผมเพราะว่าเราเชื่อแต่ตอนดู EP 1 กับ 2เนี่ยเชื่อว่ามิสเตอร์ลูกับทีจะเป็นคนเดียวกันแล้วคนที่ใส่หมวกกันน็อกมาก็อาจจะเป็นมิสเตอร์ลูด้วยก็เหมือนกับคำว่าเตือนแล้วทำอะไรไม่ได้ก็เลยกลายว่าโอเคถ้าฉันเตือนแล้วทำอะไรไม่ได้ฉันก็คงจะมาเป็นแบบว่าคนคอยตามแกแล้วกันคนคอยแบบว่าสอดส่องดูแลแทนให้อะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเราเจอมิสเตอร์ลูตลอดเวลาเลยก็คือมิสเตอร์ลูขับรถตามมาหรือว่าจะมาที่โรงแรมที่ตัวเคนอยู่อะไรเงี้ยก็คือมาอย่างนี้ตลอดคือตามติดชีวิตเคนนะว่าง่ายๆก็เป็นไปได้ว่าเตือนอะไรไม่ฟังเดี๋ยวฉันตามเองก็ได้ปกป้องเธออะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็โมเมนต์ของการที่มิสเตอร์ลูเนี่ยเวลามาเจอกับตัวเคนก็จะสปาร์กันทุกครั้งความสปาร์เนี่ยหลักๆก็คือมาจากมิสเตอร์ลูนั่นแหละเพราะจ้องสายตาเคนเหมือนกับคนรักที่ตามหาซึ่งก็เป็นไปได้แหละว่าตัวมิสเตอร์ลูก็คือดินนั่นเองที่เป็นศัลยกรรมหน้าใหม่แล้วก็มามองแล้วก็มองเวลามองเคนก็เหมือนคนรักที่ตัวเองรักมากซึ่ง EP นี้ค่อนข้างจะดีตรงที่ว่าเขาย้อนเวลากลับไปให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของตัวเคนกับตัวของดินเนี่ยมันแน่นขนาดไหนมันเป็นแฟนกันมันไม่ใช่แบบว่าเจอกันแค่บนเขาบนดอยนะแต่มันมีเซ็กซ์ด้วยกันแล้วมันมีนู่นมีนี่ด้วยกันแล้วมันเป็นแฟนกันมาประมาณนึงแล้วแหละขนาดที่แม่ดินก็รู้ว่าเคนคือใครอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรู้แหละว่าสถานะเป็นแฟนกันมาก่อนอย่างเงี้ยก่อนที่จะตกหน้าผาหายไปอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็ต้องยอมเรื่องไม่ได้เล่าแต่เราน่าจะอนุมานได้ว่าน่าจะคบกันมาประมาณนึงสักระยะนึงเลยแหละคบกันมาจนเป็นแฟนกันจนทุกคนรับรู้หมดอะไรเงี้ยนะแล้วก็ความสัมพันธ์คงแบบคบกันมาหลายปีมากๆไม่ใช่แค่ปี2 ปีมันต้องนานกว่านั้นมันถึงแน่นมากๆความรู้สึกมันถึงแบบเข้มข้นมากๆเพราะว่าแค่ดินกลับมาในความฝันเนี่ยมันก็เหมือนกับแบบโอ้โหเคนก็คือแบบคิดถึงทวินหาตัวดินมากๆอะไรเงี้ยให้กลับมาอยู่โรงแรมเดิมที่เคยมีอะไรกันกลับมาได้นอนหรือสัมผัสบ้านของดินนะครับผมที่คุ้งอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบโหคิดถึงดินตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแสดงว่ามันต้องมีความสัมพันธ์ที่มันแน่น
มากๆเลยประมาณนึงรวมถึงแก๊งเพื่อนๆของเขาเนี่ยแต่ละคนก็ดูจะเป็นไฮโซทั้งนั้นนะจะเป็นคนรวยอ่ะมีคนบอกไว้ว่ามันเป็นนิยายเซตเนาะที่เป็นนิยายของแบบมีหลายๆคู่ก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยซึ่งไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อ่านนิยายมาก็จะรู้แหละว่ามีคู่ไหนบ้างในเรื่องนั้นนะครับผมในแต่ละเรื่องอะไรเงี้ยซึ่งในฐานะคนที่ไม่อ่านนิยายเนี่ยก็จะค่อนข้างไม่รู้นิดนึงแต่ก็ EP นี้ถือว่าทำได้ดีตรงที่ว่าตัวละครไม่ได้ออกมาเยอะเกินไปแต่ค่อยๆต่อยอดจากของเดิมพายุกับหินเนี่ยก็ถือว่าเรารู้จักกันอยู่แล้วเขาก็น่าจะมีบทของเขาถูกไหมเขาบอกเขาเป็นผัวเป็นเมียกันอะไรแบบนี้ซึ่ง2คนนี้ก็ดูรวยมากเหมือนกันเพราะว่าผมแบบไปนอนคฤหาสน์ผัวผมดีกว่าสามีผมดีกว่าอะไรอย่างนี้ก็แสดงว่าตัวของพายุเองผู้บ้านน่าจะใหญ่โตเหมือนกันนะฮะเช่นเดียวกันก็มีการมาฝากฝังนะฮะสารวัตรชื่อบุญใช่ไหมให้มาช่วยดูแลเคนด้วยเพื่อนอีกคนนึงก็ชื่อบุญก็เป็นสารวัตรอีกก็แบบตำแหน่งไม่เบาอะไรเงี้ยแต่คุณป๊อปปี้ของเราเนี่ยที่เป็นสารวัตรเนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นสารวัตรชื่ออะไรนะครับแต่ที่แน่คือคนนี้ไม่ดีแน่นอนดูเป็นตัวร้ายดูเหมือนจะว่าเป็นการจับแพะตลอดเวลานะครับผมจับแพะชนแกะหรือเปล่าไม่รู้แต่จับแพะตลอดเวลาดูเหมือนเป็นพวกเดียวกับกำนันนี่แหละมันรับเงินกำนันมาใต้โต๊ะมาก็ต้องมีกลุ่มนี้อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะทีนี้ก็เราจะเห็นตัวละครประมาณนี้แล้วก็จะเห็นความแบบว่าตุกติกของกำนันที่เหมือนกับจะปิดเรื่องนี้ให้ไว้ให้มันเงียบที่กำนันมีส่วนเอี่ยวด้วยหรือเปล่าเราไม่แน่ใจก็เลยพยายามจะโบยไปที่ไอ้นกให้ได้เพราะว่านกตายก็เกมโอเวอร์ก็เลยเหมือนตอนนี้กำนันเหมือนจะหาวิธีกำจัดไอ้นกด้วยการตามล่าไอ้นกอย่างเงี้ยไอ้นกเหมือนรู้ตัวก็เลยหนีก่อนทีเนี้ยโดยปกติวิสัยเนาะคนทั่วไปเนี่ยไปบ้านของการหรืออะไรอย่างเงี้ยคงจะไม่เดินเข้าไปเรียกแล้วเดินเข้าไปหาในบ้านขนาดนี้จนเป็นอันตรายกับตัวเองเนาะความรู้สึกคือมันก็ต้องออกแหละรู้สึกบ้านมันดูล้างขนาดนี้มันอันตรายอ่ะติดต่อไม่ได้ก็ไม่ต้องติดต่อป่ะมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรเงี้ยถึงจะเข้าไปอะไรเงี้ยก็นิดนึงนะตัวละครก็ดูเหมือนกับแบบเป็นคนที่คอยจะเอาตัวรอดหรือระแวดระวังภัยอยู่แล้วเนี่ยแต่ดันเข้าไปในที่ที่แบบว่าตัวเองแบบเหมือนเป็นจุดอันตรายหรือจุดเสี่ยงของตัวเองอ่ะก็สมควรแล้วต้องให้มิสเตอร์ลูกคอยดูแลไม่งั้นก็คือไอ้เคนคงตายไปหลายรอบไปแล้วพูดจริงๆฝึกมาตั้งนาน 2-3 ปีไม่น่ารอดอ่ะพูดเลยถ้าไม่มีมิสเตอร์ลูดูแลตายตั้งนานแล้วดีๆโอเคก็จะประมาณนี้ครับผม EP นี้นะครับผมแล้วก็มีเรื่องของการทวินหาไม่พอจะมีเรื่องของการแบบทบทวนเรื่องความสัมพันธ์เดิมๆความคิดถึงตัวดินนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ดินทิ้งไว้อะไรต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นภาพต่างๆที่เป็นแบบหญิงสาวทอผ้ากับหนุ่มเลี้ยงวัวอย่างนี้ก็เอามาเป็นภาพจากห้องนอนของดินก็มาสักกลางหลังของเตเพื่อคิดถึงคนรักเก่าอะไรแบบนี้ซึ่งเรารู้สึกว่ามันความแน่นประมาณนี้มันทำให้เห็นว่าจริงๆของ2 คนมันรักกันมากขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ตัวน้องทรายเองเนี่ยก็จะมีความแบบว่าเป็นน้องสาวที่แบบว่าจริงๆบ้านใหญ่โตขนาดนี้มันนอนก็ได้ตั้งแต่คืนแรกแล้วแต่น้องทรายบอกไม่ได้ค่ะห้องยังไม่พร้อมห้องไม่ว่างไม่มีห้องอื่นแล้วหรอบ้านใหญ่โตขนาดนี้นอนกลางบ้านยังได้เลยเอาดีๆไม่ต้องไปนอนในห้องก็ได้งงมากน้องทรายก็เลยแบบว่าต้องเคลียร์ห้องไม่เสร็จตรงนี้ก็นิดนึงนะก็งงอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะบ้านเราเลยคิดว่าคิดว่าบ้านเล็กๆหรือเปล่านะนอนกัน3 คน3 ห้องนอนอย่างงี้เปล่านี่มันคุงชัดๆนี่มันโอ้โหคฤหาสน์รู้สึกว่าก็เลยงงกับความคิดสงสัยนิดนึงการที่พ่อชวนมาน่าจะมาตั้งแต่แรกแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปนอนโรงแรมแต่ก็ต้องเข้าใจว่าที่เคนเขาไปนอนโรงแรมเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นโรงแรมที่เขาเคยมีความทรงจำดีๆกับตัวของดินด้วยก็เลยต้องไปนอนโรงแรมนั้นนะครับผมเป็นโรงแรมสีเขียวเนาะแล้วพอชอบการตัดสีมากเขียวปุ๊บแล้วไปแดงเลยอะไรเงี้ยเจ๋งดีน่ารักก็ประมาณนี้แหละรู้สึกว่า EP นี้ค่อนข้างจะเป็นการไต่ระดับตัวละครขึ้นมานิดนึงว่าจริงๆแล้วเรื่องมันคืออะไรกันแน่มันเกิดเรื่องอะไรกันแน่แต่เรื่องก็ยังเหมือนไม่เดินนะฮะยังไม่ได้เหมือนความรู้สึกว่าเรื่องมันมีอะไรเข้ามาทำให้รู้สึกว่าเราเข้าใจมันมากพอเพราะว่าเรื่องยังมีความแบบเทาๆคุมเครืออยู่ตรงที่เราได้รู้ว่าตกลงแล้วมันอะไรกันแน่วะตกลงมันใครกันแน่มันพยายามเป็นเหมือนการบอกว่ามีกี่ฝ่ายบ้างตอนนี้มีฝ่ายกำนันนะครับผมมีคนไม่หวังดีจะเป็นคนที่มารัดคอฆ่าเนี่ยไม่รู้ลูกน้องใครมีฝ่ายนกโผล่มาอีกนะครับผมมีมิสเตอร์ลูออกมาคอยมาช่วยเหลืออีกมีฝั่งพายุหินซึ่งเป็นแบบว่าเพื่อนของตัวเคนมีเคนนะครับมีพ่อแม่ของดินคือพยายามจะเปิดตัวละครออกมาให้เห็นว่าจักรวาลของพวกเขามันแบบมีใครบ้างในตัวละครตรงนั้นอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งค่อยๆต่อยอดทีละตัวละครแต่ถามว่าตัวเรื่องมันเดินไหมตัวเรื่องยังวนอยู่กับการคิดถึงวันเก่าๆนะครับผมยังไม่ได้เดินไปข้างหน้ามากแล้วตัวมิสเตอร์ลูเข้ามาหาเนี่ยเวลามิสเตอร์ลูเจอกับเคนก็จะไม่ค่อยคุยกันนะครับผมจะมีครับจ้องตาการโรแมนติกซีนเคิร์มกันซึ่งยังสงวนท่าทีอยู่ยังไม่ได้คุยกันทำให้เรารู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวมิสเตอร์ลูน้อยมากใส่ถุงมือเพราะอะไรตลอดเวลายังไม่รู้นะครับผมซึ่งไอการไม่รู้เรื่องตรงนี้ก็อาจจะเก็บไว้ก่อนเพราะว่าให้เราสงสัยเลยว่าตกลงมิสเตอร์ลูคือใครทำไมถึงต้องเข้าวินหาตัวเคนขนาดนี้และเคนทำไมรู้สึกดีกับคนนี้แปลกๆอะไรแบบนี้ให้รู้สึกว่ามีความสปาร์คหากันระหว่าง2 คนอยู่ตลอดเวลาแต่ยังไม่ได้รู้เรื่องของกันและกันขนาดนั้น
ส่วนพายุกับหินเนี่ยก็มีการแทรกเข้ามาให้เหมือนกับมีฉากเลิฟซีนของเขานิดๆหน่อยๆนะครับผมให้รู้สึกว่าพอจะรู้สึกว่า2คนนี้มีความสัมพันธ์กันแบบเป็นแฟนกันจริงๆนะไอ้ที่เราแบบว่าดูมาตลอดเป็นเพื่อนเนี่ยจริงๆ2คนนี้ก็เป็นแฟนกันแบบโหรักกันเลยแหละอะไรแบบนี้นะครับดูแต่เป็นเพื่อนตอนแรกได้ดูเป็นเพื่อนตอนนี้รู้สึกว่าโอเค2คนนี้เขาเป็นคู่กันแล้วก็เป็นเพื่อนกับตัวของเคนด้วยก็เลยมีฉากเลิฟซีนให้เขาหน่อยนึงนะฮะแต่หลักๆแล้ว EP นี้ก็ยังวนเวียนอยู่กับความสัมพันธ์ครั้งที่เรารู้สึกมันทวินหาความรักเพราะเราจะเห็นฉากเซ็กซ์2ฉากเลยนะครับผมตั้งแต่ฉากแรกในโรงแรมและอีกฉากนึงก็คือในบ้านของตัวดินอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าถามว่าเป็นยังไงบ้างถือว่าฉากเซ็กซ์เอาฉากเลิฟซีนก่อนแล้วกันนะครับฉากเลิฟซีนทำได้ดีนะครับผมชอบนะครับรู้สึกว่ามันแบบว่าเข้าถึงดีดูมันแบบจริงจังดูแบบว่ารู้สึกว่ามันเซ็กซี่ดีอะไรอย่างเงี้ยส่วนการทำวางอาร์ตหรืองานอะไรอย่างเงี้ยทำออกมาได้ดีนะครับผมในฉากเลิฟซีนตัวนี้ก็ถือว่าชมแล้วก็รู้สึกว่าแบบเห็นแล้วรู้สึกว่าโอเคเลยทำได้ดีมากๆอะไรเงี้ยรวมถึงการเล่นแสงเล่นสีเงี้ยโอเคทำได้ดีแต่แค่รู้สึกว่าการมีใช้เลิฟซีนเข้ามามันไม่ได้เป็นการเล่าเรื่องนิดหน่อยมันเป็นการให้รู้สึกว่าตัวละครมันรักกันขนาดไหนมากกว่าแล้วไอ้ตัวละครของเคนน่ะมันยังติดกับความรู้สึกแบบนี้มันนานหลายปีมากแล้วไม่ยังออกจากหัวไปไม่ได้แล้วยิ่งเหมือนกับตัวดินมาตายไปแบบมันยังไม่รู้หรอกว่าตายจริงไม่ตายจริงนะแต่ตัวเคนคงคิดว่าเลยว่าตายแล้วเขาเจอศพแล้วอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าฉันสูญเสียคนรักเก่าไปแล้วฉันอยากจะร้องไห้แล้วก็ไปร้องไห้ในงานก็ไม่ได้ต้องมาแอบร้องไห้ในห้องอะไรอย่างเงี้ยการที่ไม่ยอมไปอยู่บ้านของคนอื่นเพราะว่าจะมาอยู่ที่โรงแรมอยู่คนเดียวอยากจะอยู่กับตัวเองอยากทำสมาธิกับตัวเองอยากจะคิดถึงเขาร้องไห้อะไรเงี้ยประมาณแบบนั้นซะมากกว่าก็ถือว่าเรื่องราวเนี่ยมันเหมือนจากการที่พูดแบบมันเกิดจากการที่เราปฏิบัติต่อเรื่องเองนะจากการดูเรื่องแต่จริงๆเรื่องมันไม่ได้พูดออกมาทั้งหมดเป็นคำเนี่ยแต่มันใช้การแสดงผ่านสายตาหรือว่าเป็นการเหมือนกับว่าเล่าเรื่องแบบว่าให้คนได้คิดตามหรือว่าให้คนได้ดูแล้วก็เชื่อมโยงกันประมาณนึงอย่างเงี้ยไม่ได้บอกแบบตรงๆว่าเขารู้สึกยังไงทำไมถึงทำแบบนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันก็โอเคนะสำหรับเราสึกว่ามันก็มีหลายฉากที่สามารถจะเข้าใจได้แต่มันก็ยังมีบางฉากอยู่อาจจะเขาไม่เข้าใจผิดเพี้ยนไปตรงนี้นิดนึงรู้สึกว่าอาจจะต้องแบบเบาเรื่องแบบนี้ลงนิดนึงตรงที่ว่าปล่อยอะไรที่มันเป็นเหมือนกับความสนเท่หรือความน่าสงสัยมาเยอะเกินไปนิดนึงอาจจะทำให้คนรู้สึกว่าตกลงมันยังไงกันวะตกลงมันยังไงกันวะหรือจริงๆเขาต้องการแบบนั้นก็ได้คือให้คนไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยๆเฉลยทีละอย่างอะไรเงี้ยก็ต้องรอติดตามดูกันไปว่าไอ้ที่กันอยู่เนี่ยมันจะเฉลยออกมาแล้วเป็นแบบไหนนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับผมกับ EP นี้นะครับตรวนธรณี EP ที่3นะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับผมทุกคนที่มาติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามได้4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย